จากเด็กน้อยกำพร้าบิดาวันหนึ่งเกิดถูกอาที่อุปการะโมโหนำไปทิ้งละมัดไว้ในป่าช้าหมายจะให้สิ้นชีพแต่ชีวิตพลิกผันกลับไปพบพระพุทธองค์อย่างอัศจรรย์จนสู่การบรรพชาเป็นสามเณรและพระพุทธเจ้าประทานการอุปสมบทให้เป็นภิกษุในขณะที่มีอายุ7 ปีเท่านั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในสามเณรโสปากะเด็กผู้โดนทิ้งในป่าช้าสู่พระอรหันต์น้อยเนิ่นนานมาแล้วได้มีเด็กทารกเพศชายคนหนึ่งกำเนิดมาและได้นามว่าโสปากะแต่ทว่าชีวิตของเด็กน้อยโสปากะนั้นน่าสงสารยิ่งนะเมื่อลืมตาดูโลกมาได้เพียง4 เดือนบิดาก็สิ้นชีวิตลงในเวลาต่อมาอาของโสปากะก็ได้รับอุปการะโดยให้โสปากะและมารดาไปอาศัยอยู่ร่วมกันกับครอบครัวตนเองในช่วงแรกอาก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยและได้เลี้ยงดูโสปากะเป็นอย่างดีเมื่อเวลาผ่านไปโสปากะเจริญวัยขึ้นเป็นเด็กน้อย7 ขวบที่หน้าตาน่าเอ็นดูแต่ก็ไม่ไวที่จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับลูกๆของอาตามประสาเด็กเสมอในวันหนึ่งขณะที่มารดาได้ออกไปทำกิจธุระที่อื่นเด็กชายโสปากะที่ได้เล่นอยู่กับลูกๆของอาก็ได้เกิดทะเลาะวิวาทกันขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เกิดกระทบกระทั่งกันจนลงไม้ลงมือเมื่ออาเดินผ่านมาเห็นก็โมโหโสปากะเป็นอย่างมากเมื่อลูกของตนเองเกิดฟ้องว่าถูกโสปากะรังแกแม้โสปากะจะเป็นหลานแต่อาก็รักลูกของตนเองมากกว่าจึงเลือกตัดสินเข้าข้างลูกโดยไม่ต้องคิดยิ่งเห็นลูกของตนร้องไห้ก็ชี้หน้าด่าโสปากะทันทีว่ารังแกลูกของตนให้เจ็บตัวได้อย่างไรเมื่อโมโหจนเลือดขึ้นหน้าก็จับเด็กน้อยโสปากะตีไม่ยั้งจนโสปากะร้องไห้ดังลั่นแต่ยังไม่หนำใจจึงดึงแขนเด็กชายพาเดินมุ่งหน้าไปยังป่าช้าทันทีเมื่อมาถึงป่าช้าบรรยากาศวังเวงสุดๆอาผู้ใจร้ายก็นำโสปากะอายุเพียง7 ปีที่กำลังร้องไห้อย่างน่าเวทนานั้นผูกมัดไว้ติดกับซากศพในป่าช้าอย่างไร้ความปราณีโดยคิดว่าจะให้เด็กน้อยเป็นเหยื่อของสุนัขป่าแถวนั้นจากนั้นก็เดินหันหลังจากไปอย่างไม่เหลียวแลจนกระทั่งกลางคืนมาถึงท่ามกลางเสียงสัตว์ป่าร้องระงมเด็กน้อยโสปากะถูกผูกติดอยู่ในป่าช้าอันน่าหวาดกลัวความกลัวได้แผ่ไปทุกอนูของร่างกายส่งเสียงร้องไห้เรียกแม่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเด็กน้อยแม้แต่คนเดียวแต่ทว่าเสียงนั้นกลับเป็นตัวกระตุ้นให้ฝูงสุนัขจิ้งจอกมองเห็นเด็กน้อยเป็นเหยื่ออันโอชะและกำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาโสปากะก็ได้รำพึงอยู่ในใจว่าเราเดียวดายอยู่ในป่าช้าคนเดียวแบบนี้ใครจะมาช่วยเราเสียงร้องไห้ของโสปากะผู้น่าสงสารได้ยินไปถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งทรงตรวจดูเวนยสัตว์ด้วยพระญาณก็ทรงทราบเหตุการณ์ทั้งหมดโดยตลอดและทรงเห็นอุปนิสัยของพระอรหันต์อยู่ภายในจิตของเด็กน้อยจึงทรงแผ่รัศมีสว่างไสวราวกับพระพุทธองค์เสด็จมาไปยังโสปากะแล้วเปล่งพระสุรเสียงตรัสว่ามาเถิดโสปากะอย่ากลัวจงแลดูตถาคตเราจะยังเธอให้ข้ามพ้นไปดุจพระจันทร์พ้นจากปากราหูโดยพุทธานุภาพเชือกที่มัดโสปากะไว้ก็ขาดออกทันทีโสปากะก็ได้บรรลุโสดาบันฉับพลันเมื่อรู้ตัวอีกทีโสปากะก็มาปรากฏตรงหน้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระคันธกุฎีฝ่ายมารดาของโสปากะเมื่อกลับมาถึงเรือนไม่พบบุตรชายก็ตกใจถามกับผู้เป็นน้องชายของอดีตสามีเขาก็ไม่ยอมพูดความจริงบอกแต่เพียงว่าไม่รู้ไม่เห็นมารดาของโสปากะก็เริ่มออกตามหาไปจนทั่วถามหากับชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครเห็นเมื่อตามหาอยู่นานแต่ก็ไม่มีวี่แววของโสปากะนางจึงร่ำไห้เสมือนดวงใจแตกสลายท้อแท้หมดหวังว่าจะได้เจอลูกชายแต่ความคิดหนึ่งก็ได้แวบขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้ามีพระญาณอย่างรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตพระองค์ต้องทรงทราบแน่ๆว่าโสปากะลูกชายของเราอยู่ที่ไหนเราไปกราบทูลขอให้พระพุทธองค์ช่วยจะดีกว่าพอคิดได้ดังนั้นนางจึงรีบเดินทางไปยังพระเชตวันมหาวิหารในขณะที่นางกำลังเดินทางมานั้นพระพุทธองค์ได้ทรงทราบโดยญาณแล้วและยังทรงเล็งเห็นว่าอุปนิสัยของนางสามารถที่จะบรรลุธรรมได้พระพุทธเจ้าจึงบันดาลด้วยฤทธิ์มิให้นางเห็นโสปากะบุตรชายซึ่งเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ณที่นั้นและมิให้โสปากะได้มองเห็นมารดาของตนเมื่อมารดาของโสปากะได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็กราบทูลความทุกข์ของตนให้ทรงทราบ
พระพุทธเจ้าบอกให้นางทำจิตให้สบายแล้วทรงตรัสว่าบุตรทั้งหลายก็ช่วยไม่ได้บิดาและพี่น้องก็ช่วยไม่ได้คนเราเมื่อถึงคราวจะตายญาติพี่น้องทั้งหลายก็ช่วยไม่ได้ธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสนั้นเตือนว่าบุตรที่สุดแสนรักนั้นเขาก็มีคติหรือทางไปเป็นของเขาเองถึงคราวจะตายไม่มีใครช่วยได้จะไปดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาเองเมื่อนางได้คิดทบทวนด้วยสติปัญญาถึงพระธรรมเทศนาแล้วก็ได้บรรลุธรรมระดับโสดาบันส่วนโสปากะที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งได้ฟังธรรมที่พระพุทธองค์เทศนาด้วยจิตละเอียดอ่อนแห่งพระโสดาบันก็สำเร็จพระอรหัตผลเมื่อมารดาของโสปากะบรรลุธรรมแล้วพระพุทธองค์ก็คลายฤทธิ์ให้สองแม่ลูกได้มองเห็นกันเมื่อมารดาของโสปากะคบลูกชายและเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วก็โล่งใจเมื่อโสปากะขอบรรพชาก็อนุญาตให้บุตรชายบวชได้แล้วโสปากะก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรโสปากะในที่สุดค่ะเหตุที่ทำให้สามเณรโสปากะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เป็นเพราะว่าในอดีตชาติหนึ่งในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสิทธัตถะสามเณรโสปากะได้เกิดเป็นพราหมณ์คนหนึ่งและเกิดไม่อยากครองเรือนจึงออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะอยู่บนยอดเขาสูงกระทั่งจบจนปัจฉิมวัยขณะฤาษีใกล้ถึงการมรณะพระพุทธเจ้าสิทธัตถะเสด็จไปโปรดจนฤาษีนั้นมีจิตเลื่อมใสจึงตกแต่งอาสนะด้วยดอกไม้ถวายอย่างงดงามแล้วได้เจริญอนิจจสัญญาหรือความระลึกว่าไม่เที่ยงแท้เมื่อฤาษีสิ้นชีวิตแล้วก็ไปเกิดในเทวโลกท่องเที่ยวอยู่สังสารวัฏพบแล้วพบเล่าจนนับชาติไม่ถ้วนมาชาตินี้จึงมาเกิดเป็นเนนน้อยโสปากะบุญเก่าที่ทำไว้สมัยเป็นฤาษีในอดีตชาตินั้นก็ช่วยหนุนส่งให้สามเณรโสปากะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุยังน้อยวันหนึ่งสามเณรโสปากะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์อยู่ในขณะนั้นพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จจงกรมอยู่สามเณรโสปากะได้ถวายบังคมและเดินจงกรมตามเสด็จพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถามปัญหากับสามเณรโสปากะว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าหนึ่งสามเณรตอบว่าสัตว์ทั้งปวงตั้งอยู่ได้เพราะอาหารพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าสองสามเณรตอบว่านามและรูปพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าสามสามเณรตอบว่าเวทนาสามคือสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าสี่สามเณรตอบว่าอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าห้าสามเณรตอบว่าอุปทานขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าหกสามเณรตอบว่าอายตนะภายในหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าเจ็ดสามเณรตอบว่าโพชฌงค์เจ็ดคือสติธรรมวิจยะวิริยะปิติปัสสะสัทธิสมาธิอุเบกขาพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าแปดสามเณรตอบว่าอริยมรรคมีองค์แปดพระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่าเก้าสามเณรตอบว่าสัตตาวาสเก้าคือ 1. ที่อยู่อาศัยของสัตว์โลกที่ยังคล่องอยู่กามโลกได้แก่เทวโลกมนุษยโลกอบายโลกที่อยู่อาศัยของพรหมคือพรหมสี่ที่อยู่อาศัยของอรูปภพคืออรูปภพสี่รวมเป็น9พระพุทธองค์ตรัสถามว่าอะไรเอ่ยชื่อว่า10สามเณรตอบว่าผู้ประกอบด้วยองค์10ท่านกล่าวว่าเป็นพระอรหันต์ประกอบด้วยมรรคมีองค์8และเพิ่มสัมมาญาณเป็นองค์ที่9และสัมมาวิมุตติเป็นองค์ที่10พระพุทธเจ้าได้ฟังคำตอบของสามเณรโสปากะก็มีพระทัยยินดียิ่งที่สามเณรโสปากะตอบปัญหาที่แก้ได้ทั้งหมดและทรงกล่าวยกย่องว่าเธอแก้ปัญหาทัดเทียมกับสัพพัญญุตญาณของเราการวิสัชนานี้จงเป็นการอุปสมบทของเธอพระพุทธเจ้าประทานการอุปสมบทเป็นภิกษุแก่สามเณรขณะมีอายุเพียง7 ปีเท่านั้น
โดยวิธีการถามตอบปัญหาขณะเดินจงกรมไปด้วย การอุปสมบทนี้เรียกว่าปัญหาพยากรณ์นูปสัมปทา มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่กล่าวถึงเรื่องราวของสามเณรโสปากะไว้ว่า ครั้งหนึ่งมีพราหมณ์เฒ่าสองผัวเมียเกิดอยากทำบุญขึ้น นางพรามณีเลยบอกสามีของตนว่าให้ไปพระเชตวันมหาวิหารแล้วนิมนต์พระอรหันต์มาฉันภัตตาหารที่บ้าน ฝ่ายพราหมณ์เฒ่าก็ไปนิมนต์ที่พระวิหารในวันนั้นภิกษุที่คอยดูแลเรื่องกิจนิมนต์ก็ได้จัดให้พระอรหันต์คือสามเณรเรวตะสามเณรบัณฑิตสามเณรโสปากะและสามเณรสังกิจจะซึ่งสามเณรทั้ง4รูปเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดไปยังบ้านของพราหมณ์สองผัวเมียเมื่อนางพรามณีเห็นพราหมณ์เฒ่าที่เป็นสามีนำสามเณรน้อยทั้ง4รูปมาที่บ้านก็บ่นด่าสามีว่าข้าให้เจ้าไปนิมนต์พระอรหันต์มาพระอรหันต์ก็ต้องอายุมากๆสินะนี่อะไรไปนำเด็กข้าวหลานมาได้และนางพรามณีก็ไม่ยอมให้สามเณรทั้ง4นั่งบนอาสนะราคาแพงแล้วยังให้นั่งในอาสนะที่ต่ำจากนั้นนางพรามณีก็ไล่สามีไปนิมนต์พระอรหันต์มาใหม่คราวนี้ไปนิมนต์พระอรหันต์เถระมาหลายลูกเช่นพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะเมื่อพระเถระมาถึงบ้านสองพราหมณ์ผัวเมียเห็นสามเณรทั้ง4นั่งอยู่ก็กล่าวว่ามีพระอรหันต์นั่งอยู่แล้วได้ทราบว่าสามเณรเหล่านี้ยังไม่ได้ฉันภัตตาหารซึ่งพากันกลับไปยังพระวิหารนางพรามณีก็บ่นว่าพระเหล่านี้เห็นทีจะไม่อยากฉันกระมังในเวลานั้นเลยเวลาอาหารเช้ามาจนถึงใกล้เพลแล้วทำให้สามเณรทั้ง4รู้สึกหิวเพราะตั้งแต่มาก็ยังไม่ได้ฉันอะไรเลยความหิวของสามเณรผู้บรรลุอรหันต์ทรงศีลอันบริสุทธิ์ทำให้ร้อนไปถึงเท้าสักกะเทวราชจนประทับนั่งบนแท่นบรรทุกำพลศิลาอาจไม่ได้โดยแท่นนั้นร้อนและแข็งกระด้างจนต้องตรวจดูด้วยยานก็ทราบเหตุการณ์ทั้งหมดจึงลงมายังโลกมนุษย์และแปลงกายเป็นภิกษุชราและได้เดินผ่านบริเวณบ้านของสองพราหมณ์ผัวเมียเมื่อสองพราหมณ์เห็นก็เข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์จึงนิมนต์เข้ามาในเรือนเพื่อถวายภัตตาหารเมื่อภิกษุชราแปลงเข้ามาในบ้านและเห็นสามเณรก็ทรงทรุดลงยกมือไหว้สามเณรนางพรามณีก็หาว่าภิกษุชราแปลงนั้นแก่ชราจนเลอะเลือนไหวแม้กระทั่งเด็กจึงพยายามจะไล่ภิกษุชราแปลงนั้นออกจากบ้านแต่ภิกษุชราแปลงกับร่างเดิมเป็นเท้าสักกะเทวราชบอกว่าเหล่าสามเณรนั้นเป็นพระอรหันต์จริงๆเพียงแต่รูปสังขารนั้นยังเป็นเด็กอายุไม่ถึง10 ปีนางพรามณีก็ตกตะลึงและถวายภัตตาหารแก่สามเณรทั้ง4และเมื่อสามเณรทั้ง4ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็ได้แสดงฤทธิ์ให้ทราบว่าท่านนั้นเป็นพระอรหันต์จริงๆไม่ใช่สามเณรธรรมดาจึงได้เหาะจากบ้านนั้นทะลุหลังคาทะลุฝาบ้านบางองค์ดำดินพร้อมกับเท้าสักกะเทวราชทำให้บ้านหลังนั้นมีรูโหว่เป็นช่องถึง5 ช่องจนเป็นที่โจษจันไปทั่วเมืองสาวัตถีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของสามเณรโสปากะก็เป็นเรื่องราวที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังกันนะคะหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาแนลเทสเทพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ